ความรู้สึกของคนขับรถสะเทินน้ำสะเทินบกจะเป็นยังไงตามไปดูสวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับครับพันจ่าตรีณัฐพัฒน์พรหมแก้วครับปัจจุบันตำแหน่งผู้บังคับรถสะเทินน้ำสะเทินบกครับแต่ทำหน้าที่คนขับรถ AV ครับอ๋อก็คือคันนี้นั่นเองครับใช่ไหมใช่ครับอยากทราบความรู้สึกครับว่าการขับรถ AV เนี่ยมันต่างจากรถธรรมดาอย่างไรที่เราขับทั่วไปครับมันต่างกันตรงที่การขับจะคล้ายๆเหมือนขับรถทั่วไปครับแต่มุมมองภาพมันจะกว้างกว่า แล้วก็บางด้านข้างมันจะแคบกว่ามองยากแล้วก่อนที่เราจะได้ขับนะครับเราต้องเรียนหลักสูตรอะไรไหมครับมีหลักสูตรผู้ปฏิบัติงานกับรถ AV ครับอ๋อมีหลักสูตรเฉพาะใช่ครับโอเคครับใครที่อยากเป็นเหมือนพี่ครับต้องทำยังไงบ้างครับแนะนำเส้นทางน้องๆหน่อยครับเผื่อน้องๆหลายคนสนใจก็สำหรับน้องๆถ้ากำลังจะจบก็เลือกบรรจุลงกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกครับหรือถ้าที่น้องที่จบไปแล้วก็ย้ายมาครับตำแหน่งกว้างเยอะครับหรือไม่ก็สอบย้ายมาครับที่นี่อัตราเหลือเยอะครับโอเคครับผมโอเคครับผมมากครับ